สำหรับนักเดินทางจากซีกโลกตะวันตกที่ใช้ชีวิตท่ามกลางป่าคอนกรีตและความวุ่นวายของเทคโนโลยีการได้ออกเดินทางตามหาดินแดนที่ธรรมชาติยังคงเป็นผู้ครอบครองอย่างแท้จริงคือความฝันสูงสุดและหมุดหมายที่กำลังถูกพูดถึงอย่างหนาหูที่สุดในขณะนี้ไม่ใช่เกาะที่เต็มไปด้วยแสงสีหรือวัดวาอารามกลางเมืองใหญ่แต่เป็นสถานที่ที่ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางขุนเขาและสายน้ำในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นคือเขื่อนรัชประภาหรือที่คนไทยเรียกกันติดปากว่าเขื่อนเชี่ยวหลานสถานที่ซึ่งได้รับสมญานามว่าเป็นกุ้ยหลินเมืองไทยแต่สำหรับชาวต่างชาติแล้วที่นี่คือโลกใบใหม่ที่ทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนหลุดเข้าไปในยุคดึกดำบรรพ์และเมื่อพวกเขาได้ก้าวเท้าเข้ามาสัมผัสอาณาเขตของอุทยานแห่งชาติที่ครอบคลุมพื้นที่ป่าดิบชื้นผืนใหญ่ที่สุดในภาคใต้นี้พวกเขาจะเรียกมันสั้นๆด้วยความเคารพและหลงไหลว่าเขาศกการเดินทางสู่เขาศกของชาวต่างชาติไม่ได้เริ่มต้นด้วยความคาดหวังเรื่องความสะดวกสบายระดับ5 ดาวแต่เริ่มต้นด้วยความกระหายที่จะสัมผัสความดิบและความจริงทันทีที่เรือหางยาวค่อยๆแล่นออกจากท่าเรือและมุ่งหน้าสู่ใจกลางเขื่อนภาพของภูเขาหินปูนสูงเสียดฟ้านับร้อยลูกที่ตั้งตระหง่านโผล่พ้นผืนน้ำสีมรกตท่ามกลางหมอกจางๆที่ลอยอ้อยอิ่งอยู่เหนือยอดเขาคือภาพเปิดตัวที่ทำให้ฝรั่งหลายคนถึงกับอ้าปากค้างและลืมหายใจพวกเขาพร่ำบอกกันว่าบรรยากาศแบบนี้มันเหมือนกับฉากในภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์อย่างจูราสสิกพาร์คหรือดินแดนอวตารที่ไม่มีอยู่จริงบนโลกแต่ที่นี่คือของจริงคือธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่จนทำให้มนุษย์ตัวเล็กๆรู้สึกถ่อมตนลงทันทีแต่เป้าหมายที่แท้จริงที่ทำให้พวกเขาข้ามน้ำข้ามทะเลมาไกลขนาดนี้ไม่ใช่แค่การมาดูภูเขาแต่คือความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะได้สัมผัส2 ประสบการณ์สุดขั้วนั่นคือการใช้ชีวิตบนแพลอยน้ำและการตามหาเจ้าป่าตัวจริงเสียงจริงเมื่อเรือหางยาวพาพวกเขาแล่นลึกเข้าไปจนถึงที่พักภาพของแพไม้ไผ่หรือเรือนแพสมัยใหม่ที่ลอยเรียงรายอยู่กลางน้ำอันเงียบสงบคือสิ่งที่ปลดล็อกความรู้สึกอิสระของพวกเขาอย่างแท้จริงสำหรับชาวต่างชาติที่คุ้นเคยกับกฎระเบียบและชีวิตที่เร่งรีบการได้เห็นห้องพักที่เปิดประตูออกมาแล้วเจอผืนน้ำกว้างใหญ่ที่ไม่มีรั้วกั้นมันคือสวรรค์กิจกรรมแรกที่แทบทุกคนทำเหมือนกันโดยไม่ได้นัดหมายคือการโยนสัมภาระทิ้งไว้ในห้องแล้วเปลี่ยนชุดว่ายน้ำวิ่งออกมาที่ระเบียงหน้าห้องก่อนจะกระโดดตูมลงไปในน้ำสีเขียวใสดังสนั่นเสียงหัวเราะและเสียงน้ำกระเซ็นคือดนตรีแห่งความสุขที่บรรเลงไปทั่วคุ้งน้ำพวกเขาตื่นเต้นกับการที่สามารถว่ายน้ำเล่นได้ตลอดเวลาที่ต้องการไม่ว่าจะตอนเช้าตรู่ที่มีหมอกลงจัดหรือตอนค่ำที่ดาวเต็มฟ้าชีวิตบนแพที่เขาโศกยังสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้ความหรูหราของความเรียบง่ายหลายคนยอมรับว่าตอนแรกพวกเขากังวลเรื่องสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ขาดหายหรือไฟฟ้าที่มีจำกัดในบางช่วงเวลาแต่เมื่อได้มาอยู่จริงความกังวลเหล่านั้นกลับมาลายหายไปและถูกแทนที่ด้วยความสงบทางใจที่หาซื้อไม่ได้การได้นั่งห้อยขาจุ่มน้ำอ่านหนังสือเล่มโปรดพายเรือคายักออกไปสำรวจถ้ำเล็กๆหรือนั่งล้อมวงกินอาหารไทยพื้นบ้านอย่างแกงส้มและไข่เจียวร้อนๆท่ามกลางเสียงจิ้งหรีดเรไรกลับกลายเป็นมื้อค่ำที่อร่อยที่สุดและมีความหมายที่สุดในชีวิตการตัดขาดจากโลกภายนอกทำให้พวกเขาได้เชื่อมต่อกับตัวเองและคนข้างๆอีกครั้งซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมตะวันตกกำลังโหยหาอย่างหนักแต่แล้วช่วงเวลาที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของทริปก็มาถึงช่วงเวลาที่ทำให้หัวใจของนักผจญภัยต้องเต้นรัวจนแทบทะลุออกมานอกอกนั่นคือการออกเรือไปทำกิจกรรมส่องสัตว์ในยามเย็นหรือเช้าตรู่ชาวต่างชาติจำนวนมหาศาลยอมรับตามตรงว่าพวกเขามาเขาศกเพราะอยากเห็นช้างป่าพวกเขาเบื่อหน่ายกับการเห็นช้างในสวนสัตว์ที่ยืนนิ่งๆรออาหารหรือช้างที่ถูกฝึกมาเพื่อแสดงโชว์พวกเขาต้องการเห็นช้างที่เป็นช้างจริงๆช้างที่มีชีวิตอิสระเป็นเจ้าของป่าและไม่มีมนุษย์คนไหนเป็นเจ้านายเรือหางยาวลำน้อยแล่นฝ่าความเงียบของผืนน้ำเข้าไปยังจุดที่ลึกที่สุดของเขื่อนบริเวณที่ป่าดงดิบยังคงความสมบูรณ์สูงสุดบรรยากาศรอบข้างเงียบสงัดจนได้ยินเสียงลมหายใจของคนข้างๆทันใดนั้นคนขับเรือชาวไทยผู้ชำนาญทางก็เริ่มชะลอความเร็วเรือลงก่อนจะดับเครื่องยนต์จนสนิทความเงียบเข้าปกคลุมทันทีมีเพียงเสียงนกเงือกที่บินผ่านและเสียงใบไม้ไหวไกด์ค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปที่พุ่มไม้หนาทึบริมตลิ่งทุกสายตาบนเรือจ้องมองไปที่จุดเดียวกันด้วยความลุ้นระทึกและแล้ววินาทีแห่งความมหัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้นเมื่อพุ่มไม้สั่นไหวอย่างรุนแรงก่อนที่ร่างสีเทาขนาดมหึมาจะก้าวเดินออกมาจากป่า
มันคือแม่ช้างตัวใหญ่ที่กำลังพาลูกน้อย 1-2 ตัวเดินลงมาที่ริมน้ำภาพของโขลงช้างป่าที่ค่อยๆหย่อนตัวลงในน้ำเพื่อเล่นน้ำคลายร้อนเป็นภาพที่สวยงามและทรงพลังเกินกว่าคำบรรยายใดๆพวกมันใช้งวงพ่นน้ำใส่กันอย่างสนุกสนานลูกช้างตัวน้อยปีนป่ายบนหลังแม่หรือดำผุดดำว่ายอย่างไร้เดียงสาโดยที่พวกมันไม่ได้สนใจเลยว่ามีเรือของมนุษย์ลอยลำดูอยู่ห่างๆบนเรือลำนั้นไม่มีใครกล้าส่งเสียงดังทุกคนต่างกลั้นหายใจด้วยความเกรงใจและเคารพในวิถีชีวิตของเจ้าป่าเสียงชัตเตอร์กล้องดังรัวๆผสมกับเสียงสูดจมูกเบาๆของนักท่องเที่ยวบางคนที่กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่มันไม่ใช่แค่น้ำตาของความตื่นเต้นแต่มันคือน้ำตาของความตื้นตันใจที่ได้เห็นความบริสุทธิ์ของธรรมชาติสำหรับชาวต่างชาติหลายคนนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่พวกเขาได้เห็นช้างป่าเอเชียตัวเป็นๆในบ้านที่แท้จริงของพวกมันไม่ใช่ในกรงขังวินาทีที่แม่ช้างเงยหน้าขึ้นมองมาทางเรือแล้วหันกลับไปเล่นน้ำต่อเหมือนเป็นการบอกไกลๆว่าที่นี่คือบ้านของฉันและฉันอนุญาตให้พวกเธอมาเยือนได้คือช่วงเวลาที่สะกดจิตวิญญาณของทุกคนให้ตกอยู่ในมนต์สะกดของเขาศกอย่างถอนตัวไม่ขึ้นเมื่อเรื่องราวการผจญภัยเหล่านี้สิ้นสุดลงและพวกเขาเดินทางกลับสู่โลกออนไลน์คลิปวิดีโอและภาพถ่ายแห่งความทรงจำได้ถูกถ่ายทอดออกไปสร้างแรงสั่นสะเทือนในโซเชียลมีเดียอย่างมหาศาลพื้นที่แสดงความคิดเห็นเต็มไปด้วยข้อความที่สะท้อนถึงความคลั่งไคล้และความปรารถนาที่จะมาเยือนดินแดนแห่งนี้กลุ่มคนที่รักสัตว์ต่างพากันเข้ามาแสดงความเห็นด้วยความตื่นเต้นหลายคนพิมพ์ข้อความด้วยอักษรตัวใหญ่เพื่อระบายความรู้สึกว่าพระเจ้าช่วยฉันร้องไห้เลยตอนเห็นลูกช้างดำน้ำเล่นนี่คือสิ่งที่ฉันฝันมาตลอดชีวิตหรือฉันเกลียดสวนสัตว์แต่ฉันรักคลิปนี้การได้เห็นพวกมันเป็นอิสระแบบนี้มันคุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เสียไปมีนักท่องเที่ยวที่เคยมาสัมผัสด้วยตัวเองเข้ามาแบ่งปันประสบการณ์เพิ่มเติมว่าตอนที่เรือดับเครื่องแล้วเราลอยลำอยู่เงียบๆดูพวกมันกินใบไม้ฉันรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆบนโลกใบนี้มันเป็นความรู้สึกที่ถ่อมตนและยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกันกลุ่มคนที่หลงไหลในวิถีชีวิตบนแพก็เข้ามาเสริมทัพด้วยความเห็นที่น่าสนใจไม่แพ้กันหลายคนบอกว่าการตื่นมาแล้วกระโดดลงน้ำได้เลยจากหน้าประตูห้องนอนคือนิยามของการพักผ่อนที่แท้จริงฉันไม่ต้องการสระว่ายน้ำหรูๆในโรงแรมอีกต่อไปแล้วบางคนเล่าถึงความทรงจำตอนกลางคืนว่าเสียงของป่าตอนกลางคืนที่เขาศกคือดนตรีบำบัดชั้นดีฉันหลับสบายที่สุดในรอบ10 ปีโดยไม่ต้องพึ่งยาเลยและยังมีคอมเมนต์จำนวนมากที่เปรียบเทียบเขาศกกับสถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกอื่นๆว่าถ้าคุณอยากเห็นธรรมชาติที่ดิบและจริงโดยไม่ต้องแย่งกันดูกับคนเป็นล้านให้มาที่เมืองไทยที่นี่คือเพชรเม็ดงามที่ซ่อนอยู่เสียงสะท้อนจากทั่วทุกมุมโลกเหล่านี้ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าเขื่อนรัชประภาหรือเขาศกไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงามเท่านั้นแต่มันคือสถานที่บำบัดจิตวิญญาณและปลุกพลังชีวิตให้กับผู้มาเยือนการผสมผสานระหว่างความสงบเงียบของการใช้ชีวิตบนแพกับความตื่นเต้นระทึกใจของการเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าสร้างประสบการณ์ที่ครบรสและตราตรึงใจจนทำให้ชาวต่างชาติต่างยกย่องให้ที่นี่เป็นหนึ่งในสถานที่ที่ต้องไปก่อนตายเพราะในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วใบนี้การได้หยุดเวลาและนั่งมองช้างป่าเล่นน้ำท่ามกลางขุนเขาคือของขวัญล้ำค่าที่สุดที่ประเทศไทยมอบให้กับพวกเขา